ปีพุทธศักราช 2556 ในวันนี้งานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่านเป็นประเพณีที่เก่าแก่สืบทอดกันมาแต่โบราณกาลถือได้ว่างานประเพณีแข่งเรือแสดงถึงวิถีชีวิตจิตใจของชาวจังหวัดน่านที่ผูกพันกับแม่น้ำน่านตั้งแต่ในอดีตโดยแท้จริงโดยเฉพาะเรือแข่งของจังหวัดน่านมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสวยงามและแตกต่างจากเรือแข่งของจังหวัดอื่นคือหัวเรือเป็นรูปพญานาคชูคอสง่าอ้าปากเขี้ยวงอสูงลำตัวสลักลายสวยงามอย่างวิจิตรพิสดารนอกจากการแข่งขันเพื่อความสนุกสนานเชื่อมความสามัคคีในชุมชนแล้วยังใช้เป็นกีฬาด้านยาเสพติดสนับสนุนให้เด็กและเยาวชน2 ล้านบาทและได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆดังนี้สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสรีสุขภาพสสส.สนับสนุนแข่งเรือปอดรอบจำนวน 400,000 บาทการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจำนวน 200,000 บาทบริษัทไฟฟ้าหงสาจำกัดจำนวน 50,000 บาทกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกรมเรือกองทัพอากาศรวมถึงสถานศึกษาคณะเรือแข่งที่ต้องเสียสละกำลังกายกำลังทรัพย์ในการฝึกซ้อมและส่งเรือเข้าร่วมจึงสมควรที่ได้รับการขอบคุณเป็นอย่างยิ่งมาในโอกาสนี้บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมก็กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดน่านได้กล่าวปราศัยแก่คณะกรรมการจัดการแข่งขันแขกผู้มีเกียรติพี่น้องชาวจังหวัดน่านทุกคนและกล่าวเปิดงานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่านนัดเปิดสนามชิงถ้วยพระราชทานปอดเหล้าเบียร์ประจำปีพุทธศักราช 2556 ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับแข่งเรือเรื่องเมืองงาช้างดำกิจกรรมวัดภูมิแดนดินส้มสีทองเรืองรองพระราชแช่แห้งท่านผู้มีความสำคัญและให้ว่าการแข่งเรือนั้นมีความสำคัญอย่างไรกราบเรียนท่านนายกเทศมนตรีเมืองน่านในฐานะผู้จัดการแข่งขันและการจัดงานแข่งเรือประเพณีในวันนี้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพหลายท่านครับผมคงกราบเรียนได้ในครบถ้วนคณะฝีพายเรือแข่ง